คู่ร้ายบทที่20เด็กงี่เง่าพามพาคิระมาที่ประตูหนีไฟแล้วปิดประตูมองซ้ายขวาบนล่างไม่เห็นใครเขาจึงเปิดฉากทันทีที่คิระพยายามสะบัดมือแต่ไม่หลุดทำให้ความอดทนของพามขาดผึงหยุดดื้อสักทีคิระก็ปล่อยผมสิผมเจ็บนะนายทำแบบนี้ทำไมพามตวาดไม่พอยังเงื้อหมัดขึ้นระดับสายตาคิระหลับตาปีทันทีที่รู้ว่าพามเดือดจัดเพราะสิ่งที่ทำลงไปแล้วทำให้พามต้องเสียหน้าต่อหน้าพี่ชายกับสาวคนนั้นแต่เขาไม่รู้นี่นาคนไม่รู้ย่อมไม่ผิดไม่ใช่เหรอนายนี่มันงี่เง่านายทำพังหมดแล้วรู้ตัวไหมพามเสียงแข็งด้วยความโกรธทำให้คิระงงหนักในเมื่อนี่คือร่างกายของเขาแค่ใช้เงินของเจ้านายบ้าเลือดคนนี้ซื้อทำไมต้องเดือดจัดขนาดนี้ผมไม่รู้นี่คุณไม่บอกผมก่อนแล้วฉันต้องบอกนายทุกเรื่องด้วยเหรอก็ต้องบอกดิคุณไม่บอกผมจะรู้ได้ไงล่ะว่าจะให้ไปไหนทำอะไรกับใครจะไปรู้คุณจะมาโทษผมไม่ได้นะในเมื่อเป็นความผิดของคุณเองที่ไม่บอกล่วงหน้าคิระลอยหน้าลอยตาตอบเด็กหนุ่มทำใจดีสู้เสือแต่ดูเหมือนจะไม่ได้ดีขึ้นสักเท่าไหร่เพราะทันทีที่พูดจบพามก็กำหมัดซัดใส่กำแพงครู่หนึ่งจึงหัวเราะออกมาแต่คิระมองว่ามันช่างเป็นเสียงหัวเราะที่ขมขื่นเสียนี่กระไรมันทำให้เขานึกกลัวนิดเข้าแล้วเอาล่ะนายกลับไปได้แล้วงั้นจะให้ผมไปไหนอ่ะไปไหนก็ไปดิเอ้าไปไหนก็ไปให้ผมกลับบ้านใช่ปะคิระถามกลับไม่ใช่ว่ากวนแต่เขาก็เริ่มสับสนไม่เข้าใจอารมณ์พามว่าความหมายของเขาคือให้กลับไปที่ไหนที่คอนโดหรือว่าที่บ้านจะไปไหนก็ได้หรือไปตายเลยก็ไปพามไล่ไม่ไว้หน้าเห็นสีหน้าเหวอของคิระเขาก็ถอนใจเอาเป็นว่าตอนนี้นายไปให้พ้นหน้าฉันก่อนที่ฉันจะต่อยนายพามชี้นิ้วไปที่ประตูด้วยความหงุดหงิดคิระงันไปนึกว่าจะถูกต่อยเข้าแล้วแต่พามที่ตอนนี้สงบลงบ้างสะบัดมือไล่ฉันบอกให้ออกไปไงไม่ฮะจะเอาอะไรอีกอ่ะคุณต่อยมาเลยฮะบอกให้ต่อยมาไงผมพร้อมคิระว่าจบก็หลับตาพลางสูดลมหายใจลึกก่อนจะยื่นแก้มให้และพูดต่อต่อยมาเลยคุณจะได้หายโกรธที่ผมทำตัวไม่สมกับค่าเงิน3 ล้านของคุณสำคัญตัวว่าฉันโกรธนายเหรอพามหัวเราะเยาะก่อนจะจิ้มนิ้วไปที่หน้าผากคิระเต็มแรงก่อนเอ่ยนายน่ะไม่ได้สำคัญจำไว้ก็ผมมีค่าตั้ง3 ล้านคุณจะไม่ให้ผมสำคัญตัวสักนิดเลยเหรอพามกำหมัดแน่นนึกโกรธสิทำไมจะไม่โกรธแต่เขาโกรธตัวเองมากกว่าที่ไม่ได้จัดการให้ดีกว่านี้จะโทษคิระเสียทีเดียวก็คงไม่ได้เพราะเขาเองก็ไม่ได้บอกเหตุผลเด็กนั่นก่อนแต่เมื่อมองคนตรงหน้าที่จ้องมองเขาด้วยแววตาแน่วแน่แล้วก็รู้สึกผิดนิดก็จริงของเด็กนี่เพราะเขาไม่ได้บอกก่อนจริงๆที่เด็กคิระจะแกล้งให้ได้อายก็คงสมควรแล้วพามสายหน้าระอาก่อนจะพิงผนังอย่างแรงนี่มันเรื่องงี่เง่าสิ้นดีตกลงคุณจะให้ผมไปให้พ้นหน้าใช่ไหมคิระถามย้ำพามโบกมือไล่ก่อนจะเปิดประตูหนีไฟกลับไปตามทางเดิมที่มาคิระได้แต่มองตามก่อนจะถอนหายใจเหนื่อยหน่ายตกลงจะอะไรยังไงกันแน่ฟันเนี่ยไม่นานต่อมาคิระก็พาตัวเองกลับมาที่บ้านป้าจนได้เขาไม่รู้จะไปที่ไหนและไม่มีที่ไปเงินที่พามให้มายังมีเหลือเฟือจนขนาดที่ว่าหากเปิดโรงแรมหรูๆหลายคืนก็คงขนหน้าแข้งไม่ร่วงแต่จะทำอย่างนั้นได้ยังไงล่ะเสียดายเงินตายเลยเก็บเงินไว้ก่อนดีกว่าเผื่อถูกเขาเฉดหัวออกมาจะได้หาทางขยับขยายคิระกลัวว่าหากกลับไปสกายพาเลสของพามก็จะกลายเป็นกวนน้ำให้ขุ่นอีกแต่หลังจากเดทจนมืดค่ำก็ไม่รู้จะไปที่ไหนต่อเขาจึงกลับมายังที่พึ่งพิงสุดท้ายจนได้ทำไมบ้านเงียบจังหลังจากคุยกับป้าคราวนั้นคิระก็รู้ตัวว่าตัวเองไม่ได้มีความสลักสำคัญใดๆในครอบครัวนี้เขาควรทำตัวให้รีบเข้าไว้จะได้ไม่เป็นภาระไปมากกว่านี้คิระค่อยๆแง้มบานประตูออกก่อนจะถอดรองเท้าแล้วหยิบใส่ตู้หน้าประตูอย่างเบามือเขากะจะย่องมาดูลาดเราเสียก่อน
ว่าเมื่อไม่มีเขาอยู่แล้วทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง สิ่งที่ได้เห็นคือภาพคุ้นเคยของป้าที่ง่วนอยู่กับการทำอาหารหน้าเตาอย่างขมักเขม้นอยากไปช่วยจังคิระกอดลูกปิดประตูแน่นหมุนคลายล็อกแล้วกำลังจะเปิดแต่เผอิญเห็นชัยพลที่เดินขยกเขยกเข้าไปหาป้าเสียก่อนคิระจึงหลบไม่อยากเข้าไปขัดจังหวะและสิ่งที่ได้รับรู้คือความจริงในคืนนั้นแกจะไปไหนอีกเจ้าชายผมจะไปไหนแม่ไม่ต้องรู้หรอกอย่าบอกนะว่าสภาพแบบนี้ยังมีหน้าจะไปแอบดูเจ้าคิวอ่ะแล้วแม่จะทำไมก็ไม่ให้ไปไงพี่มนตวาดไม่พอยังหันกลับเอาจานข้าวมาวางต่อหน้าชัยพลที่ชะงักอยู่กินข้าวซะเสร็จแล้วก็ขึ้นไปพักให้หายดีผมเบื่อจะตายอยู่แล้วแม่ผมเป็นห่วงคิวจะไปดูน้องคิระยิ้มออกขณะฟังเพราะอย่างน้อยยามที่ไม่มีใครเขายังมีชัยพลที่ห่วงใยแต่ถ้าว่าที่อย่างนี้มาทำห่วงที่ตอนพามันเข้าม่านรูดแกไม่คิดห่วงมันมั่งอ่ะพี่มนร่ายยาวด้วยความคับข้องใจชัยพลวางช้อนสั้นที่กำลังหยักไข่ดาวจนกระทบจานกระเบื้องดังลั่นแม่จะด่าอะไรผมอีกที่ด่ามันนี่ยังไม่หนำใจอีกเหรอแม่ไม่ได้ด่าแม่ก็แค่ถามว่าแกมีสามัญสำนึกบ้างไหมสามัญสำนึกเหรอสำนึกอะไรกันน่ะคิระได้แต่นึกในใจมีอะไรที่เขายังไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้อีกนะที่เป็นแบบนี้ก็เพราะแม่กับพ่อจะเอาตัวคิระใช้หนี้ให้หมอนั่นไม่ใช่เหรอผมห่วงคิระไม่ได้เหรอแม่ห่วงจนพาน้องเข้าโรงแรมเนี่ยนะคราวนี้สองแม่ลูกงันไปเมื่อได้ยินเสียงตีนดังมาจากด้านหลังพร้อมกับกระแทกแก้วกาแฟในมือจนกระชอกลงบนโต๊ะต่อหน้าชัยพลคราวนี้คนเป็นลูกรีบก้มหน้างุดกินข้าวแทบไม่เคี้ยวไม่พอยังหลบตาพ่ออีกคิระรู้สึกแปลกๆกับพฤติกรรมของชัยพลแล้วเมื่อกี้ป้าบอกว่าชัยพลพาเขาเข้าม่านรูดเหรอตอนไหนกันนะคิระอยากรู้อยากเห็นเพื่อประติดประต่อเรื่องราวจึงรีบหลบวูบไม่อยากกระตกกระตากเขาอยากรู้จากปากผู้มีพระคุณมากกว่าใครทำไมสุดท้ายไม่ใช่แค่ป้าแต่ทั้งลุงและพี่ก็รู้และทำเหมือนเขาเป็นตุ๊กตาที่จะจับโยนไปโยนมาให้ใครก็ได้อย่างนั้นเหรอคิระน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัวเพราะเสียงถกเถียงกันของทั้งสามตะแบงแข่งกันแหวกอากาศมาเพิ่งรู้ว่าคนที่ช่วยเขาออกมาจากม่านรูดก็คือพามคนที่ชอบอวดรวยและใช้เงินแก้ปัญหาคนนั้นคิระตัดสินใจจากมาแบบเงียบๆไม่ให้ทั้งสามรู้ว่าเขารู้แล้วในเมื่อลุงตินมีหนี้สินกับพามมากมายขนาดนี้เขาก็ต้องชดใช้หนี้บุญคุณครั้งนี้แทนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้งั้นก็ได้ถ้าหากจะทำให้ลุงกับป้าไม่เดือดร้อนและมีชีวิตที่ดีกว่านี้เขาก็จะทำในที่สุดคิระก็ถอยออกมาจากครอบครัวของลุงกับป้าอย่างเงียบๆเขาเดินโซซัสโซเซไปอย่างไร้ทิศทางไม่รู้จะต้องไปไหนไม่รู้จะต้องทำอะไรชีวิตต่อจากนี้จะเป็นยังไงคิระยังไม่รู้เลยหลังจากทะเลาะกันจนบ้านเกือบพังสองสามีภรรยาก็แยกย้ายตินโมโหเมียที่เข้าข้างลูกชายคนเดียวในขณะที่เขาก็โมโหตัวเองที่สร้างเรื่องราวทั้งหมดเพราะไอ้ผีพนันนี่ตัวเดียวตินรู้ทั้งรู้ว่าการพนันเป็นสิ่งไม่ดีแต่เขาหยุดมันไม่ได้และไม่รู้จะหยุดได้ยังไงมันทำให้ชีวิตของเขาพังและครอบครัวต้องเดือดร้อนไม่พอทำให้เจ้านายมีปัญหาและคิระก็ยังพลอยแย่ไปด้วยโธ่เว้ย